ลิเบียประเทศในทวีปแอฟริกาเหนือที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณทว่าพื้นที่เกือบทั้งประเทศเป็นทะเลทรายทำให้ประชาชนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดขาดแคลนอาหารแต่โชคดีที่มีทรัพยากรธรรมชาติเป็นแหล่งพลังงานช่วยพยุงฐานะเศรษฐกิจของประเทศเอาไว้ได้อย่างไรก็ตามปัญหาการเมืองภายในทำให้ประเทศขาดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องยากที่คนนอกจะเข้าถึงอับดุลไททูบจึงขออาสาพาไปทำความรู้จักกับลิเบียประเทศที่มีสิ่งดีๆมากมายแต่ประชากรต้องเผชิญความท้าทายเพื่อความอยู่รอดไปติดตามกันครับอีกหนึ่งทางเลือกที่แมทช์กับกิจวัตรการบำรุงสมองของผมที่เพิ่มจากโอเมก้า 3 คือ Clarity J-Pan Ginkgo biloba สารสกัดใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่นสร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพสมองที่ดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยพร้อมกันกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulyoutube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. มีแหล่งน้ำมันสำรองมากที่สุดในแอฟริกาลิเบียมีพื้นที่ 1.76 ล้านตารางกิโลเมตรใหญ่เป็นอันดับ 4 ของทวีปแอฟริกาและใหญ่กว่าประเทศไทยเรากว่า 3 เท่าตัวตั้งอยู่ทางตอนเหนือของทวีปด้านทิศเหนือของประเทศคือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทวีปยุโรปโดยมีพื้นที่ทะเลทรายเลียบคู่ขนานไปกับทะเลเป็นระยะทางยาว 1,770 กิโลเมตรลิเบียเริ่มค้นพบและผลิตน้ำมันตลอดจนก๊าซธรรมชาติในช่วงทศวรรษที่ 1950และนั่นทำให้ประเทศที่เคยยากจนลืมตาอ้าปากกลายเป็นประเทศที่มีฐานะเศรษฐกิจที่มั่งคั่งประเทศหนึ่งในทวีปแอฟริกาโดยปัจจุบันมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 1.65 ล้านบาร์เรลต่อวันและมีปริมาณน้ำมันสำรองราว 4.84 หมื่นล้านบาร์เรลติดอันดับท็อป 10 ประเทศที่มีน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลก 2. พื้นที่ 90% ของประเทศเป็นทะเลทรายพื้นที่เกือบทั้งหมดของประเทศลิเบียเป็นทะเลทรายโดยเป็นส่วนหนึ่งของทะเลทรายซาฮาราทะเลทรายเขตร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นทำให้มีอากาศร้อนในตอนกลางวันหนาวจัดตอนกลางคืนและมีฝนตกน้อยมากขณะที่ราบส่วนใหญ่ก็เต็มไปด้วยหินสภาพภูมิอากาศและสภาพภูมิประเทศแบบสุดขั้วจึงยากที่จะเพาะปลูกในช่วงปี 1980 ลิเบียมีความพยายามที่จะทำโครงการชลประทานด้วยการขุดหาแหล่งน้ำจนได้ชื่อว่าเป็นโครงการสร้างแม่น้ำขนาดใหญ่ด้วยฝีมือมนุษย์หรือ The Great Man-Made River Project โครงการวางระบบท่อน้ำใต้ดินที่ทำอย่างต่อเนื่องโดยคิดเป็นระยะทางรวมกว่า 4,000 กิโลเมตรแม้จะทำให้เมืองใหญ่ตามแนวชายฝั่งมีน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคมากขึ้นแต่ปริมาณน้ำที่ได้ก็ยังไม่มากพอที่จะผลิตอาหารเลี้ยงประชากรทั้งประเทศทำให้ราว 75-80% ของอาหารที่ประชาชนบริโภคทุกวันนี้ต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศ 3. ดินแดนของชาวมุสลิมที่สำคัญกับชาวคริสต์ลิเบียมีประชากรเพียงประมาณ 7.3 ล้านคนส่วนใหญ่เป็นชาวอาหรับและชาวเบอร์เบอร์ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมในแถบแอฟริกาเหนือซึ่งพบได้ทั้งในลิเบียอียิปต์และโมร็อกโกแต่ปัจจุบันมีการผสมผสานทางวัฒนธรรมนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักอย่างไรก็ตามในพระคัมภีร์ของคริสตศาสนาได้ระบุถึงคนสำคัญ2 คนที่มีชีวิตอยู่ในอดีตบนดินแดนที่เป็นประเทศลิเบียในปัจจุบันคนแรกคือซีโมนแห่งไซลีนผู้ที่ช่วยพระเยซูคริสต์แบกไม้กางเขนระหว่างที่ถูกตรึงกางเขนและเซนต์มาร์กหรือมาราโกผู้นิพนธ์วารสารผู้ก่อตั้งโบสถ์ในเมืองอเล็กซานดราของอียิปต์ในปีค.ศ. 49และเป็นต้นแบบของโบสถ์นิกายออร์โธดอกซ์ในภูมิภาคนี้รวมถึงโบสถ์แบบกรีกออร์โธดอกซ์ที่ยังคงอยู่ในประเทศลิเบีย 4. ทริโปลีเมืองหลวงเมืองโบราณกรุงทริโปลีเมืองหลวงของลิเบียเป็นเมืองโบราณที่ก่อตั้งขึ้นโดยชาวฟินิเซียนมาตั้งแต่เมื่อราว700 ปีก่อนคริสตกาลด้วยทำเลที่ตั้งที่อยู่ติดทะเลจึงเป็นเมืองท่าทางการค้าก่อนจะตกมาอยู่ในการดูแลของชาวกรีกในเวลาต่อมาและในยุคของโรมันก็ได้มีการแบ่งการปกครองออกเป็นภูมิภาคต่างๆและมีการนำเอาคำว่าทริโปลิทาเนียมาใช้เรียกภูมิภาคที่ประกอบไปด้วย3 เมืองหลักคือเลปติสแมกนาซาบราธาและเอียซึ่งก็คือเมืองทริโปลีในปัจจุบันในช่วงศตวรรษที่ 7 ทริโปลียังเคยอยู่ภายใต้การควบคุมของราชวงศ์อิสลามก่อนจะเปลี่ยนมือมายังสเปนอัศวินแห่งมอลตาจักรวรรดิออตโตมันและอยู่ภายใต้การปกครองของอิตาลี
ตั้งแต่ปี 1911 ต่อเมื่อได้รับเอกราชอย่างเป็นทางการหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1951 จึงได้มีการตั้งทริโปลีเป็นเมืองหลวงเมืองทริโปลีในปัจจุบันมีสถาปัตยกรรมโรมันหลงเหลืออยู่ไม่มากนักเพราะเป็นเมืองที่มีการเปลี่ยนผู้ปกครองและมีผู้อาศัยอยู่อย่างต่อเนื่องหลังจักรวรรดิโรมันล่มสลายมีการนำวัสดุจากอาคารเก่ามาสร้างเป็นอาคารหลังใหม่แทน 5. เลปติสแมกนาเมืองแห่งจักรวรรดิโรมันเลปติสแมกนาเมืองริมฝั่งทะเลที่อยู่ห่างจากทริโปลีไปทางตะวันออกราว120กิโลเมตรได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเมืองที่ไร้กาลเวลาโดยเพราะยังคงรักษาสถาปัตยกรรมสไตล์โรมันเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนโรงละครขนาดใหญ่โรงอาบน้ำซุ้มประตูเสาโรมันตลอดจนการตกแต่งด้วยกระเบื้องโมเสกอันซับซ้อนล้วนหาชมได้ที่เมืองนี้นอกจากนี้ยังมีเมืองซาบาราธาที่สามารถพบเห็นเศษซากของความรุ่งเรืองของจักรวรรดิโรมันและไบเซนไทน์ซึ่งปัจจุบันเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญในการศึกษาเรื่องราวทางศิลปะวัฒนธรรมในยุคโบราณส่วนถ้าต้องการศึกษาเรื่องกรีกโบราณก็ต้องเมืองซาฮัตซึ่งก็คือเมืองโบราณไซลีนเป็นหนึ่งในเมืองที่เป็นศูนย์กลางการเรียนด้านปรัชญาเมื่อหลายร้อยปีก่อนทั้ง3เมืองโบราณนี้ล้วนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกร่วมกับแหล่งโบราณคดีที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์อีก2แห่งแต่น่าเสียดายที่มรดกโลกทั้ง5ของลิเบียที่ร่ำรวยไปด้วยวัฒนธรรมล้วนอยู่ในบัญชีรายชื่อมรดกโลกที่กำลังตกอยู่ในภาวะอันตรายด้วยเหตุผลจากสงครามการเมืองและความไม่สงบในประเทศ 6. เคยมีกษัตริย์ปกครองเพียงองค์เดียวกษัตริย์อิดริสที่1เป็นกษัตริย์องค์แรกและเป็นองค์เดียวของลิเบียทรงปกครองประเทศเป็นเวลา18ปีตั้งแต่ปี 1951 หลังได้รับเอกราชจากอิตาลีทรงสืบเชื้อสายจากราชวงศ์เซนุสซีกลุ่มเคร่งศาสนาที่ทรงอิทธิพลในภูมิภาคนี้และมีบทบาทสำคัญในการต่อต้านอิตาลีพระองค์ปกครองประเทศในฐานะผู้นำทางรัฐศาสตร์และผู้นำทางศาสนาในเวลาเดียวกันและถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเผด็จการอนุรักษ์นิยมจำกัดการมีส่วนร่วมของประชาชนก่อนจะถูกปฏิวัติรัฐประหารในปี 1969 สิ้นสุดรัชสมัยและระบอบกษัตริย์ในลิเบีย 7. กัดดาฟีผู้นำที่เป็นสัญลักษณ์ของลิเบียพันเอกโมอัมมากัดดาฟีทำรัฐประหารล้มล้างกษัตริย์และเป็นผู้นำที่ปกครองประเทศยาวนานที่สุดคนหนึ่งในโลกคือ 42 ปีแม้จะมีชื่อเสียงในเรื่องบุคลิกที่โดดเด่นไม่เหมือนใครเป็นที่จดจำในเวทีโลกและถูกชาติตะวันตกประณามว่าเป็นเผด็จการมีส่วนในการก่อการร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์เครื่องบินของสายการบินแพนแอมของสหรัฐระเบิดเหนือน่านฟ้าเมืองล็อกเคอร์บี้ในสกอตแลนด์ในปี 1988 ทำให้มีผู้เสียชีวิตราว 270 คนอย่างไรก็ตามกัดดาฟีเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวลิเบียและพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าในหลายๆด้านแต่ก็มีปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองจนนำไปสู่การลุกฮือของประชาชนเรียกร้องความยุติธรรมตามกระแสอาหรับสปริงซึ่งเป็นการประท้วงและการปฏิวัติอย่างต่อเนื่องของชาติอาหรับกัดดาฟีถูกโค่นล้มจากอำนาจและถูกสังหารในปี 2011 8. อยู่ระหว่างการฟื้นฟูประเทศหลังจากการโค่นล้มกัดดาฟีชาวลิเบียก็ยังไม่ได้รับอิสรภาพและประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเกิดความขัดแย้งและสู้รบกันในประเทศมานานกว่า10ปีมีการก่อการร้ายโจมตีกันชาวลิเบียนับแสนต้องอพยพออกจากที่อยู่อาศัยกลายเป็นผู้พลัดถิ่นประเทศแบ่งเป็น2ฝ่ายคือฝั่งตะวันตกและตะวันออกโดยฝั่งตะวันตกปกครองโดยฝ่ายรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ GNU มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงทริโปลีได้รับการรับรองจากสหประชาชาติส่วนฝั่งตะวันตกมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเบงกาซีอยู่ภายใต้การนำของกองทัพแห่งชาติลิเบียแม้จะมีการทำข้อตกลงหยุดยิงถาวรมาตั้งแต่ปี 2020 แต่สถานการณ์ก็ยังไม่น่าไว้วางใจการเดินทางเข้าไปในลิเบียต้องมีการเตรียมพร้อมล่วงหน้าด้านความปลอดภัยและใช้บริการจากไกด์ท้องถิ่นเท่านั้นไม่สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้เองโดยเสรีนอกจากนี้เมื่อเดือนกันยายนปี 2023 เกิดเหตุฝนตกหนักต่อเนื่องกัน3วันที่เมืองเดินหน้าทางตะวันออกของประเทศวัดปริมาณน้ำฝนได้400มิลลิลิตรจากปกติที่ปริมาณฝนจะอยู่ที่เพียง 1.5 มิลลิเมตรเท่านั้นส่งผลให้เขื่อนแตก2แห่งเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่มีผู้เสียชีวิตราว 4,000 คนและสูญหายอีก 9,000 คนนับเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและเข้ามาซ้ำเติมประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักปิดท้ายด้วยความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของภูเขาไฟวาลอันนามุส
ภูเขาไฟที่ดับแล้วในทะเลทรายซาฮาราทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศกับภูมิประเทศที่ดูแปลกตาของพื้นทรายสีดำที่เกิดจากเท่าฐานของลาวาตลอดจนทะเลสาบน้ำเค็มที่ล้อมรอบภูเขาไฟเอาไว้ดูคล้ายกับโอเอซิสกลางทะเลทราย